หลายคนอาจรู้จักฮ่องกงในแบบของเมืองใหญ่ตึกสูงหรือรถไฟใต้ดินแต่วันนี้ผมอยากชวนคุณมารู้จักอีกด้านหนึ่งของที่นี่แค่นั่งเรือออกจากตัวเมืองแค่20นาทีเราก็จะมาถึงอุทยานธรณีฮ่องกงพื้นที่ธรรมชาติที่เงียบงดงามและเต็มไปด้วยเรื่องราวหินสีแดงอมส้มที่นี่มีอายุหลายล้านปีแต่สิ่งที่เก่าแก่กว่าคือความสงบที่ยังคงอยู่โดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลยฮ่องกงอาจไม่ใช่แค่เมืองที่เร่งรีบ แต่มันคือที่ที่เราสามารถหยุดได้เพื่อฟังเสียงตัวเองธรรมชาติที่นี่ไม่ได้พยายามจะโชว์อะไรแต่มันแค่ที่อยู่และบางทีก็เพียงพอแล้วสำหรับการเดินทางครั้งหนึ่งในชีวิตสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีที่ท่าอากาศยานนานาชาติเซินเจิ้นเป่าอันและนี่คือการเริ่มต้นของอีกหนึ่งบทใหม่ของการเดินทางหลังจากไม่ได้มาเซินเจิ้นพักใหญ่การกลับมาครั้งนี้รู้สึกแตกต่างจริงๆทั้งผู้คนบรรยากาศหรือแม้แต่ตัวผมเองก็รู้สึกเปลี่ยนไปบ้างเหมือนกันที่นี่ยังคงคึกคักแม้จะดึกแค่ไหนก็ตามแต่สำหรับผมตอนนี้เริ่มรู้สึกถึงความวุ่นวายที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งแล้วครับบางครั้งแม้เราจะคุ้นเคยกับที่แห่งหนึ่งมากแค่ไหนแต่เมื่อได้กลับมาอีกครั้งความรู้สึกมันก็ไม่เคยเหมือนเดิมสนุกปนคิดถึงเงียบปนอบอุ่นเหมือนการทักทายใหม่จากสถานที่เดิมๆพรุ่งนี้เช้าผมต้องเดินทางเข้าไปยังฮ่องกงดังนั้นคืนนี้คงต้องขอไปพักผ่อนเอาแรงไว้ก่อนเพราะเช้าวันใหม่กำลังรออยู่ครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ผมอยู่ที่เซินเจิ้นจากหน้าต่างห้องพักของโรงแรมมองออกไปไกลๆเมืองฮ่องกงอยู่ตรงนั้นแค่เอื้อมมือเท่านั้นเองครับเช้านี้อากาศสดชื่นมากแดดอ่อนๆลมเบาๆมันเป็นความรู้สึกแปลกๆครับทั้งตื่นเต้นทั้งอบอุ่นเหมือนเมืองกำลังจะค่อยๆปลุกเราจากความง่วงแล้วพาเราเข้าสู่การผจญภัยบทใหม่ผมกำลังจะเดินทางข้ามชายแดนจากเซินเจิ้นเข้าสู่ฮ่องกงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า มันอาจดูเหมือนเป็นแค่การย้ายเมืองธรรมดา แต่สำหรับผมมันคือการข้ามผ่านความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งหลายครั้งการเดินทางทำให้เราได้มองย้อนกลับไป ไม่ใช่แค่ภูมิประเทศที่เปลี่ยน แต่มุมมองของเราที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปพร้อมกับมันด้วย ผมมาถึงที่ฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลานั่งรถไฟแค่ประมาณ 45 นาทีเท่านั้นเองจากเซินเจิ้นถือว่าใกล้มาก แต่พอเดินทางข้ามเขตแดนจริงๆ มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเปลี่ยนโลกใบใหม่ทันที สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ทันทีเมื่อมาถึงฮ่องกงก็คือผู้คนที่นี่โดยเฉพาะผู้สูงอายุยังคงใช้ชีวิตกันอย่างคล่องแคล่วขยันเดินไม่รีบแต่ไม่หยุดนิ่งเลย หลายคนอาจคิดว่าฮ่องกงเป็นเมืองเร่งรีบ แต่ในมุมที่ผมเห็นวันนี้ มันกลับสงบเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาในแบบที่ไม่ต้องรีบแต่ก็ไม่เคยหยุด แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนคืออากาศครับฮ่องกงร้อนกว่าที่เซินเจิ้นพอสมควรเลยแค่เดินไม่นานก็รู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายต้องปรับตัวแต่ถึงจะร้อนแค่ไหนบรรยากาศรอบตัวก็ยังมีอะไรให้มองให้รู้สึกให้เก็บกลับมาเสมอการเดินทางของผมที่นี่เพิ่งเริ่มต้นครับฮ่องกงยังมีอะไรให้เราได้ค้นหาอีกเยอะมากมานั่งรถเที่ยวชมเมืองฮ่องกงด้วยกันครับแค่ได้นั่งเฉยๆมองออกไปนอกหน้าต่างมันก็เหมือนกับได้ซึมซับเรื่องราวของเมืองนี้ไปทีละเล็กทีละน้อย ฮ่องกงยังคงเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ทุกมุม บางตึกอาจดูเก่า บางถนนอาจแคบ แต่ทุกอย่างมันมีจังหวะของมัน มีความมีชีวิตอยู่ในทุกเฟรมที่เรามอง ผมนั่งรถผ่านทั้งย่านเก่า ย่านชุมชน จนไปถึงย่านธุรกิจที่ตึกสูงตระหง่าน มันค่อยๆเล่าเรื่องให้เราฟังแบบไม่ต้องพูดอะไรเลย เพียงแค่มองก็รู้สึกได้วิวริมทะเลช่วงที่รถแล่นผ่านทำให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่ในความวุ่นวายก็ยังมีความเรียบง่ายบางอย่างซ่อนอยู่ คนที่นี่อาจดูเงียบๆแต่มีพลัง มีจังหวะเป็นของตัวเอง เหมือนเมืองนี้เองก็มีชีวิตที่เต้นเป็นจังหวะช้าๆ ไม่เร่งแต่ไม่เคยหยุด นั่งรถชมเมืองวันนี้ไม่ได้แค่มองตึกหรือถนน แต่มันเหมือนได้มองใจของฮ่องกงผ่านกระจกหน้าต่าง ไม่ใช่เพราะแสงสีหรือความพลุกพล่าน แต่เพราะเมืองนี้มีบางอย่างที่สงบนิ่งอยู่ภายใต้ความวุ่นวาย ที่นี่ดูสะอาดเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนน สถานีรถไฟ หรือแม้แต่ในร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่มีระเบียบในแบบที่เรารู้สึกได้ทันที หลายคนอาจคิดว่าฮ่องกงเป็นเมืองที่เร่งรีบแข่งขัน แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับต่างออกไป
ที่นี่คือเมืองที่ทันสมัยมากก็จริงแต่ความธรรมดาก็ยังอยู่ร่วมกันอย่างไม่ขัดแย้งบางซอยเราอาจเห็นร้านขายผลไม้เล็กๆข้างๆกับออฟฟิศหรูบางถนนมีคุณลุงคุณป้าขายข้าวแกงริมทางในขณะที่อีกฝากหนึ่งคือธนาคารระดับโลกฮ่องกงเป็นเมืองของเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจระดับโลกมันคือเศรษฐกิจของทุกคนทั้งคนทำงานออฟฟิศคนขับแท็กซี่คนกวาดถนนหรือแม้แต่แม่ค้าขายข้าวกล่องความพิเศษของเมืองนี้อยู่ตรงที่มันไม่ได้พยายามจะโชว์ความล้ำหน้าแต่มันแค่เป็นในแบบของมันเองเรียบง่ายแต่มั่นคงเงียบแต่เต็มไปด้วยพลังฮ่องกงหลายคนอาจนึกถึงตึกสูงแหล่งช้อปปิ้งหรือรถไฟใต้ดินแต่วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาสัมผัสอีกมุมหนึ่งของเมืองนี้มุมที่เงียบกว่าช้ากว่าแต่งดงามไม่แพ้กันเลยครับตอนนี้ผมกำลังนั่งเรือเพื่อเดินทางไปยังชนบทของฮ่องกงใช่ครับที่นี่ไม่ได้มีแค่เมืองแต่ยังมีหมู่บ้านเล็กที่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่จนถึงทุกวันนี้สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ลมเย็นๆและความเงียบสงบไม่มีเสียงรถไม่มีตึกสูงมีแค่เสียงน้ำเสียงนกแล้วก็ใจเราเองหลายบ้านยังปลูกสร้างแบบเดิมๆบางคนหาปลาบางคนตากผักริมบ้านมันทำให้ผมรู้ว่าฮ่องกงไม่ใช่แค่เมืองที่เร่งรีบแต่ยังมีหัวใจที่เต้นช้าและมั่นคงซ่อนอยู่ตรงนี้การได้มาแบบนี้เหมือนได้หยุดเวลาไว้สักพักได้เห็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นจากโปสเตอร์ท่องเที่ยวแต่มันคือความจริงของชีวิตคนที่นี่บางทีการเดินทางก็ไม่จำเป็นต้องมีจุดหมายใหญ่โตแค่เรานั่งเงียบๆบนเรือลำเล็กแล่นผ่านบางสิ่งที่เรียบง่ายก็พอจะเติมพลังให้ใจเราได้แล้วนี่แหละครับอีกด้านของฮ่องกงและเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะไม่มีวันลืมสวัสดีเช้าวันใหม่จากฮ่องกงครับก่อนจะออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปวันนี้ผมตื่นเช้าหน่อยเพื่อมานั่งเรือไปยังที่หนึ่งที่ผมเคยได้ยินว่าสวยแบบที่ไม่คิดว่าฮ่องกงจะมีแบบนี้อยู่จริงใช้เวลาแค่20นาทีเท่านั้นครับจากฝั่งเมืองมาสู่ความเงียบสงบของธรรมชาติทุกวินาทีที่เรือแล่นมันเหมือนเรากำลังแล่นออกจากโลกแห่งตึกเข้าสู่พื้นที่ที่แทบไม่มีใครพูดถึงที่นี่คืออุทยานธรณีฮ่องกงเขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ทางธรรมชาติที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดของฮ่องกงและทันทีที่ผมมาถึงผมแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองครับหินทั้งแนวที่เห็นนี้เป็นหินภูเขาไฟเก่าที่มีสีแดงอมส้มมันไม่ใช่แค่แปลกตาแต่มันสวยแบบมีพลังทั้งภูเขาทั้งพื้นทั้งหน้าผามันแดงไปหมดตัดกับสีฟ้าของทะเลรอบๆได้อย่างสมบูรณ์แบบพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากครับมีทั้งต้นไม้น้ำทะเลใสและทางเดินศึกษาธรรมชาติทุกย่างก้าวที่เดินผมรู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่ในอีกประเทศหนึ่ง你兩喺度做乜嘢啊？請問？你攞手機出嚟影張相啊！表錯情你個都冇知。買咁多嘢。ไม่ใช่ฮ่องกงที่เราคุ้นตาเลยสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจไม่ใช่แค่ความสวยแต่คือความเงียบและความจริงของธรรมชาติที่ยังคงอยู่ตรงนี้โดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลยอุทยานธรณีฮ่องกงเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก UNESCO และเต็มไปด้วยโครงสร้างหินภูเขาไฟที่อายุหลายล้านปีแต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษไม่ใช่แค่ความเก่าแก่ของหินเหล่านี้แต่คือความสมบูรณ์ที่ยังคงอยู่เงียบสงบและงดงามแบบไม่ปรุงแต่งที่นี่เต็มไปด้วยทางเดินธรรมชาติบางช่วงเดินผ่านแนวเขาบางช่วงเห็นวิวทะเลกว้างๆมีจุดชมวิวให้เราได้หยุดหายใจลึกๆแล้วซึมซับธรรมชาติเข้าไปเต็มปอดผมไม่คิดมาก่อนว่าฮ่องกงจะมีสถานที่แบบนี้อยู่เงียบงดงามและเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ธรรมชาติเป็นคนเขียนแต่ละรอยแต่ละชั้นบนหินเหล่านี้คือหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงของโลกมันเหมือนกับอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนโดยการเวลาธรรมชาติไม่ได้เรียกร้องความสนใจมันแค่อยู่และบางทีก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราเงียบลงและอยากฟังอุทยานธรณีฮ่องกงไม่ใช่แค่จุดหมายท่องเที่ยวแต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าโลกนี้ยังมีสิ่งสวยงามที่รอให้เรามองด้วยหัวใจ